ในตอนนี้นะนี่ละน้องเพิ่นว่าเมื่อไก่สิ้นละเหลืองคนมาอยู่ใต้ล่างบาดเอาเปิดกระดูกกลางปัดวางทิมบอกคอยลูกคำเอ๋ยคุณของแม่โอป่ามาคือเอื้ออ่อยบ่เหลืออยู่แนวมันหวานและคือน้ำตาลดอกแอมปีเลื่อยลาวกายเป็นคุ้มเพียนะลูกสาวโกกมันเขียนเขียวทำอารุณปันหิวลูกจุนว่าแม่นั่นหัวมุนเข้าแทนคุณด้วยไม่พอไปพอกันตั้งแต่วันพุธเด้อแม่ใหญ่เอาจังว่าแม่เนื้อหัวมุนเข้าแทนคุณด้วยไม่ก่อนละจะอ่อนโอ้นายหรือดีห้ามว่าเก่าข้างต้นนี้คือนางมาได้จากลูกดอกสาวน้อยละนางมาไข่คำก่อนละความจริงตัวลูกอ่อนความเสียใจเป่าแรงอ่อนละปานเลืออารมณ์อยู่เกินว่ากินอาหารน้ำลูกน้อยจนว่าอิ่มสมควรหวังแต่น้ำลูกสาวกูเอาลาน้ำตาย้อยนะละห้อยเขาตีเขาเขียนนะจนน้ำบวมทั้งคุณฟองพี่น้องกาลูกผู้นอมาเอานี่ไปยี่บ่ได้เป็นเรื่องนี่กาลูกผู้นอต่างมาต่างกันพอแท้บ่เคยพอกันสังเห็นเขาแม่ลาสาธุเด้อลาสาธุเด้อเทวาบวชอยู่สันฟ้าเทวดาอยู่สันเสียเจ็บมองไรปวดมองไรคอยติดหัวออกแม่ลาดวงลาดีนาดอยนาอังแก้วเมฆลาเกิดตาใดแม่หัวขวาปาตนาบออันแนวลูกนี่ละคุณพูดบอกคุณพูดฟองกะใจฟังตายแล้วตายแล้วเกิดแล้วปืนขึ้นมาดอกเท้าชาติไปขอเสียเถิดยาได้พออันเดียวพอเป็นตั้งโกเกียบขึ้นมามันโดดแกนจอกอตกลงไปสิตายดับลูกแม่ยังแม่ แม่หันใจบ่อิ่ม เอาเป็นยังแม่ลองบ่แม่อูเป็
บ่ทันได้หมดเลยหันใจบ่อิ่ม เอาเจ้ากระแจกเจ้าภาพว่าเป็นหยังแม่ หยาบเข้ามาดอกไก่ละแม่ขอตามอำลาลูกแม่เอ้ย ว่าจังซั่นแม่กีฬาไปใส่ที่หากันพ่อตัวละแม่ เว้าทางใดก็บ่สวงมาจุฬาเข้าแลนทั่วเข้ามาทางดอกฟ้า ก็สิไปน้ำบ่ต่อยที่แม่ที่สั่งลาลูกไว้ให้แม่ อย่าเข้ามาดอกไก่เมียขอสร้างลูกสาวไปเดินน้องเดินถ้าเมียตายอย่าลืมทานอุทิศหาเดินบุญช่วย ลูกสิเฮ็ดบัตรตัวอย่างแม่ว่าแต่แม่สร้างความไว้ ถือว่าทานว่าต่างทิมละเผาผีเอาต่างทานจางเมียนถูกก่อนลำหานเป็นน้ำกำแท้สั่งมาดอกทางกันหยาบเข้ามาดอกไก่ลูกเอ้ยแม่คือหนาวแท้บ่มีผ้าห่มตัวโตเต็มบ่มีหมอนำมนต์สิเอามาเป่าขาให้แม่เลยเป็นหยัง โอ้ยคิดไปหาไปละแม่ อ่อนซ้อนเด้โอ้ยอยากกินกาแฟเด้อ่อนซ้อนมาเนี่ยสิมันอยากกินกาแฟไปเลย อยากกินกาแฟ อ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนหลายมาจุฬาเดินดอกแลนอ่อนสะอ่อนโออันอ่อนลูกหลานเอ้ย แม่ ยับเข้ามาให้แม่บอกลังเด้อ เป็นหยังแม่ ลายามแม่ตายไปแล้วอย่าเผาอย่าจุดอย่าฝังแม่เด้อคำเด้อ เอาไปหยังก็ว่าจังซั่นแม่บ่ฟังมันสิบ่เอาแม่นหรือแม่ บุญที่นางได้เอ็ดสิสะตอบน้องดอกคุณแก้วบ้านทั้งใต้กะสิสาบ้านทั้งเหนือกะสิสาตะเว้นออกตะเว้นตกสาว่าพาเสียงหน่อยมาเท ถ้าว่าจังไดแม่เสียงดีคือสิตายติแม่ คือสิยัง ปฏิ การสิตายงานรุ่นสิบ่ได้เทศลูกแม่เอ้ยเก็บดอกไม้ถูกเทียนกาบใบถูกแรงเต่าให้สงหาอีกอันหนึ่งเดินนั่งเด้ออีกอันหนึ่งเดินนั่งเด้อ มาจังได เศร้ากะบ่ให้ขาดเพลกะบ่เด้อให้ขาดสังฆทานให้ลูกแดง ตาสิบ่ทุกข์สุขีแม่เข้าไปเฮ็ดสวยไปเฮ็ดแล่นไปเฮ็ดบ่ดิแม่ ก็จะเฮ็ดหลายไปวัดบ่ได้ดีๆใส่บาตรให้หลวงพ่อ สุด ก็ ว่า ได้ จังซั่นแม่ว่าจะแจ้งสังฆทานว่าดิ ไป แม่ บ้านรุ่นตะวันแล้วอย่าลืมไปบ้านวัดศรีอรุณเด้อ ครับผม ลูกแม่เต้นว่าเขาให้มาติแม่ใหญ่โอ้ยสาธุเอาไว้หันเลยแม่ให้ โอ้ เด้ ยผม อ บ่ได้แจกเอาหาเจ้าหน้าเอาซะนะแม่เพิ่นแจ้ง ได้สาธุเด้อบุญกุศลที่นำทำที่ขอบคุณคนแก้วละแม่สังหาเด้อแก้วคำแพงของอีแม่ของอีแม่เมื่อแม่ตายไปแล้วเด้อสวรรค์เด้อของน้องสิของทางวางอี